ลองจินตนาการดูนะครับว่าเรากำลังเอาเงินออมทั้งชีวิตไปเดิมพันกับภาพลักษณ์ของเสื้อคอเต่าสีดฟังดูคุ้นๆนะคะ ำใช่ครับ ในโลกการลงทุนยุคนวัตกรรมเนี่ยมีคำถามที่น่ากลัวมากข้อหนึ่งคือ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าบริษัทที่ขับเคลื่อนด้วยเรื่องเล่าชวนฝัน ขอบบนแบบทะลุฟ้า แท้จริงแล้วเทคโนโลยีหลังบ้านมันทำงานได้ไม่ได้จริงเลยแม้แต่น้อย เป็นสิ่งที่นักลงทุนหลายคนกลัวที่สุดเลยค่ะ วันนี้ทีมงานเลยรวบรวมเอกสารทางกฎหมาย รายงานการตรวจสอบของหน่วยงานรัฐ แล้วก็บทความเชิงสืบสวน เพื่อนำมาร่วมกันวิเคราะห์ถึงมหากาพย์ของ Theranos ครับสตาร์ทอัพดาวรุ่งสายเทคโนโลยีชีวภาพ ที่เคยก้าวขึ้นไปแตะมูลค่าสูงถึง 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห 9,000 ล้านดอลลาร์นี่คือสเกลระดับโลกเลยนะคะ ถูกต้องครับ ภารกิจของเราในการเจาะลึกวันนี้คือการเข้าไปดูข้อมูลดิบว่าคำมั่นสัญญาที่จะปฏิวัติวงการแพทย์ด้วยการตรวจโรคนับร้อยชนิด จากเลือดเพียงไม่กี่หยดจากปลายนิ้วเนี่ยสุดท้ายแล้วมันกลับกลายเป็นการทำลายล้างความมั่งคั่งและเงินต้นของนักลงทุนได้อย่างไร คือถ้าเราไปกางดูฐานข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมดนะคะ สิ่งที่น่าสนใจมากคือ ความพังทลายระดับหมื่นล้านนี้ มันไม่ได้เกิดจากโชคร้ายทางธุรกิจเลยค่ะ แล้วมันเกิดจากอะไรครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับความผันผวนของมหาภาคด้วยซ้ำแต่มันเกิดจากความล้มเหลวเชิงโครงสร้างที่ถูกจงใจปกปิดไว้อย่างเป็นระบบเลยค่ะ โดยอาศัยช่องโหว่ทางจิตวิทยาและบรรษาภิบาลล้วนๆ แปลว่าเขาวางแผนมาอย่างดีเลยใช่ไหมครับ จะพูดแบบนั้นก็ได้ค่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้น Theranos สร้างภาพจำว่าพวกเขามีนวัตกรรมที่ชื่อว่า Nano Tenor ซึ่งเป็นหลอดเก็บเลือดขนาดจิ๋วมาก อ๋อ ไอหลอดเล็กๆที่เขาชอบถือโชว์ใช่ไหมครับ ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็มีเครื่องวิเคราะห์ที่ชื่อว่า Edison ซึ่งเขาเคลมว่ามันคือห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ที่ถูกย่อส่วนลงมา นึกภาพตามง่ายๆ ก็คือย่อแลบทั้งแลบมาไว้ในกล่องเล็ก ถูกต้องค่ะ เขาบอกว่าเครื่องนี้สามารถประมวลผลเลือดเพียง1 หยด ให้กลายเป็นข้อมูลสุขภาพที่แม่นยำระดับเปลี่ยนโลกได้เลย ฟังดูตอนแรกมันเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ที่กลายเป็นจริงเลยนะครับ ห้องแลบขนาดเท่าตู้เย็น ถูกย่อส่วนเหลือแค่ขนาดเท่าเครื่องทำขนมปัง ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมคะ ครับ แต่พอผมเข้าไปอ่านข้อเท็จจริงทางวิศวกรรมหลังบ้านของเครื่องเอดิสัน โดยเฉพาะพวกรุ่น 3.0 และ 3.5 ตามที่เอกสารการตรวจสอบระบุไว้เนี่ย มันคนละเรื่องกับที่โฆษณาเลยนะครับ คนละเรื่องยังไงคะ คือสิ่งที่เขาเคลมว่าเป็นเทคโนโลยีล้ำยุค แท้จริงแล้วกลับเป็นแค่ระบบปิเปตอัตโนมัติ หรือพูดง่ายๆ คือมันเป็นระบบกลไกดูดจ่ายของเหลวแบบ 6 แกนธรรมดาที่ถูกจับยัดลงไปในกล่องแคบๆแค่นั้นเองนะครับ โห แค่จับยัดลงกล่อมแคบนี้นี่คือปัญหาใหญ่ของวิศวกรรมเลยนะคะ ใช่ครับ เพราะสิ่งที่เอกสารระบุไว้ชัดเจนคือ ข้อจำกัดทางวิศวกรรมมันผิดพลาดตั้งแต่การออกแบบเชิงโครงสร้างแล้วค่ะ การเอาชิ้นส่วนกลไกทั้งหมดไปอัดรวมกันในพื้นที่เล็กๆทำให้เครื่องเอดิสันเผชิญกับปัญหาอย่างหนักหน่วงเลย มันพังบ่อยเลยครับ บ่อยมากค่ะ หัวปิเป็ดพลาสติกที่ใช้ดูดเลือดเนี่ยมักจะหลุดออกจากแกนยึดแล้วก็ตกหล่นลงไปขัดในเฟืองขับเคลื่อนของตัวเครื่อง เอาแล้วแบบนี้เครื่องมันจะทำงานต่อได้ยังไงครับ เครื่องรวนตลอดเวลาเลยค่ะ บางทีหัวพลาสติกก็ไม่ยอมดีดตัวออกตามวงจรที่โปรแกรมไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พนักงานในห้องปฏิบัติการต้องเผชิญกับเครื่องที่ขัดข้องจนถึงขั้นต้องใช้วิธีแก้ปัญหาแบบพื้นบ้านเลยนะคะ วิธีแก้ปัญหาแบบพื้นบ้าน เครื่องมือแพทย์มูลค่ามหาศาลเนี่ยนะครับ เขาทำยังไงครับ เขาต้องเอาไม้แขวนเสื้อโลหะค่ะ สอดเข้าไปงัดชิ้นส่วนพลาสติกที่ติดขัดออกด้วยตัวเองเลยค่ะ เดี๋ยวนะครับ สตาร์ทอัพเทคโนโลยีชีวภาพระดับหมื่นล้าน แต่ต้องใช้ไม้แขวนเสื้อมาซ่อมเครื่องมือแพทย์เนี่ยนะ ใช่ค่ะ ฟังดูเหลือเชื่อมากใช่ไหมคะ มันเหมือนเราขายคฤหาสน์หรูหราอลังการ แต่พอคนซื้อเปิดประตูเข้าไปจริงๆ กลับไม่มีแม้แต่ระบบประปาหรือระบบไฟฟ้าที่ใช้นานได้จริงเลยนะครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ แล้วถ้ากลไกพื้นฐานมันยังพังขนาดนี้ เรื่องความเสถียรของการทดสอบเหรอครับ เลือดหรือสารเคมีมันต้องมีการควบคุมอุณหภูมิที่เข้มงวดไม่ใช่เหรอครับ ตรงนี้เลยค่ะ คือหายนะทางพยาธิวิทยาคลินิกของจริงเลย ตัวเครื่องเอดิสันไม่มีระบบควบคุมอุณหภูมิภายในที่เสถียรพอค่ะ ไม่มีระบบทำความเย็นเหรอครับ แทบจะไม่มีประสิทธิภาพเลยค่ะ เมื่อเครื่องจักรกลทำงานเบียดเสียดกันในกล่องแคบๆ มันจะเกิดความร้อนสะสมใช่ไหมคะ อ๋อ พอร้อนปุ๊บสภาพแวดล้อมก็เปลี่ยน ถูกต้องค่ะ พออุณหภูมิแกว่งสารเคมี หรือน้ำยาที่ใช้ทำปฏิกิริยาก็จะเสื่อมสภาพทันที เลือดของคนไข้เมื่อเจอกับอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมก็เสื่อมสภาพเช่นกัน แบบนี้ผลตรวจก็รวนหมดสิครับ ใช่ค่ะ ผลตรวจที่ออกมาจากเครื่องนี้จึงขาดความน่าเชื่อถืออย่างสิ้นเชิง เรียกว่ามันทำงานได้ไม่จริงเลยดีกว่าค่ะ พอฟังแบบนี้ผมเกิดคำถามเลยว่า แล้วในเมื่อเครื่องมันทำงานไม่ได้
พวกเขาเอาตัวเลขผลตรวจที่ดูน่าเชื่อถือไปส่งให้คู่ค้าอย่างร้านขายยาชั้นนำได้ยังไงหรือเอาไปรายงานให้นักลงทุนกับผู้ป่วยดูได้ยังไงครับเขาสร้างตัวเลขพวกนี้มาจากไหนตรงนี้เลยค่ะ ที่ระบบหลังบ้านเข้าสู่กระบวนการที่ทีมงานเราเรียกได้ว่า เป็นวิศวกรรมลวงตาอย่างเต็มรูปแบบเลยค่ะ วิศวกรรมลวงตาเขาหลอกยังไงครับ คือในเมื่อเครื่องเอดิสันประมวลผลการทดสอบส่วนใหญ่ไม่ได้ ทีมบริหารระดับสูงจึงใช้วิธีหลบตาผู้ตรวจสอบค่ะ โดยสั่งให้พนักงานนำสิ่งส่งตรวจของคนไข้ซึ่งมีปริมาตรน้อยนิดแค่ระดับไมโครลิตรในหลอดจิ๋วนั้นไปทำการเจือจางด้วยน้ำเกลือค่ะเจือจางเลือดด้วยน้ำเกลือเพื่ออะไรครับเพื่อให้ปริมาณของเหลวมันมีมากพอที่จะแอบนำไปวิ่งประมวลผลบนเครื่องวิเคราะห์ขนาดใหญ่เชิงพาณิชย์ของบริษัทคู่แข่งอย่างเช่นเครื่อง Siemens Advia 1800 แทนที่จะใช้เครื่องของตัวเองค่ะโอ้โหขออนุญาตขัดตรงนี้เลยนะครับเพื่อให้ผู้ฟังเห็นภาพตามในมุมของวิทยาศาสตร์การเอาเลือดหยดเดียวไปเจือจางด้วยน้ำเกลือหลาย10เท่ามันเหมือนเราเอาน้ำตาลทรายแค่หยิบมือไปละลายในสระว่ายน้ำโอลิมปิกแล้วพยายามใช้เครื่องมือวัดความหวานมาตรฐานไปตรวจหาตัวเลขใช่ไหมครับใช่เลยค่ะความเข้มข้นของตัวบ่งชี้โรคมันต้องเจือจางจนแทบหาไม่เจอแน่ๆเป็นการเปรียบเทียบที่เป๊ะมากค่ะในทางเทคนิคเราเรียกสิ่งนี้ว่าการทำให้ความเข้มข้นของสารที่ต้องการวัดลดลงต่ำกว่าระดับความไวเชิงวิเคราะห์ของเครื่องมือคือเครื่องใหญ่มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อของเหลวเจือจางขนาดนี้ถูกต้องค่ะเครื่องใหญ่อย่าง Siemens เขาออกแบบมาให้ทำงานกับเลือดที่เจาะจากเส้นเลือดดำในปริมาตรมาตรฐานไม่ใช่เลือดหยดเดียวที่ถูกเจือจางจางๆแบบนั้นแล้วผลที่ออกมามันจะเป็นยังไงครับผลที่ออกมาจึงคลาดเคลื่อนอย่างเป็นระบบค่ะเกิดภาวะผลลบลวงหรือ false negative และผลบวกลวงหรือ false positive อย่างรุนแรงซึ่งมันกระทบต่อชีวิตผู้ป่วยโดยตรงเลยนะครับกระทบหนักมากค่ะบางคนได้รับผลตรวจว่าติดเชื้อ HIV หรือเป็นมะเร็งทั้งที่ไม่ได้เป็นเลยนะคะโหฟังแล้วหดหู่มากครับหรือที่แย่กว่านั้นคือบางคนมีภาวะวิกฤตแต่ผลตรวจกลับบอกว่าปกติปล่อยให้คนไข้กลับบ้านไปแบบไม่ได้รับการรักษาค่ะนี่เป็นการเอาชีวิตคนมาเล่นแร่แปรธาตุที่อันตรายที่สุดเลยครับใช่ค่ะและตอนที่ผมกางเอกสารคำให้การของอดีตพนักงานดูเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่ผมสะดุดมากคือเรื่องวัฒนธรรมหลังบ้านที่พวกเขาเรียกกันว่าทำซ้ำแล้วลบหรือ repeat and delete วัฒนธรรมอันนี้โด่งดังมากในคดีนี้ค่ะตอนแรกที่ผมเห็นคำนี้ผมแอบคิดนะว่าการปรับเทียบค่าเครื่องมือในห้องแลบมันก็เป็นเรื่องปกติหรือเปล่าแต่นี่มันไม่ใช่การปรับเทียบใช่ไหมครับไม่ใช่การปรับเทียบเลยค่ะปกติในระบบห้องปฏิบัติการมาตรฐานมันต้องมีการวิ่งตัวอย่างควบคุมคุณภาพเสมอเพื่อยืนยันว่าเครื่องมือทำงานแน่นยำใช่ไหมคะใช่ครับต้องมี QC แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ Theranos คือเมื่อผลการทดสอบควบคุมคุณภาพไม่ผ่านเกณฑ์หรือเกิดค่าความแกว่งที่รับไม่ได้แทนที่ผู้บริหารจะสั่งให้หยุดเครื่องแล้วหาสาเหตุพวกเขากลับสั่งให้พนักงานลบข้อมูลที่เป็นค่าผิดปกติเหล่านั้นทิ้งไปเลยค่ะลบทิ้งไปดื้อๆเลยเนี่ยนะครับลบทิ้งทำเสมือนว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเลยค่ะแล้วให้กดทำการทดสอบซ้ำไปเรื่อยๆทอยลูกเต่าไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ตัวเลขที่บังเอิญไปตกในเกณฑ์ที่ดูดีจากนั้นก็เอาเฉพาะตัวเลขทิปนั้นแหละค่ะไปจัดทำรายงานหลอกลวงผู้ตรวจสอบและนักลงทุนนี่ไม่ใช่ความผิดพลาดทางวิทยาศาสตร์แล้วครับแต่มันคือการจงใจสร้างข้อมูลเท็จชัดๆใช่ค่ะเจตนาทุจริตเลยค่ะพอเราเห็นสภาพความล้มเหลวเละเทะของกระบวนการหลังบ้านแบบนี้มันชวนให้ตั้งคำถามถึงโครงสร้างบรรษัทพิบาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับว่าบริษัทมูลค่า 9,000 ล้านดอลลาร์ที่มีนักลงทุนสถาบันและคนเก่งระดับโลกหนุนหลังเนี่ยเขาสามารถปกปิดความลับระดับนี้ไว้ได้อย่างไรตั้งหลายปีเป็นคำถามที่ดีมากค่ะเราคงต้องมาเจาะดูหลุมพรางที่เรียกว่าเรื่องเล่าชนะตัวเลขกันต่อใช่ไหมครับตรงประเด็นเลยค่ะถ้าเรามองในมุมของการคัดกรองสินทรัพย์นี่คือความเสี่ยงคลาสสิกของตลาดทุนนอกระบบหรือ private securities market ค่ะตลาดนอกระบบมันต่างจากบริษัทมหาชนยังไงครับสภาพแวดล้อมของบริษัทสตาร์ทอัพที่ยังไม่เข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยพวกเขาไม่ได้ถูกบังคับให้ต้องเปิดเผยงบการเงินที่ผ่านการตรวจสอบโดยผู้สอบบัญชีรับอนุญาตตามมาตรฐานสากลอย่างเข้มงวดแบบบริษัทมหาชนค่ะแปลว่าช่องโหว่เรื่องความโปร่งใสคือประตูบานแรกเลยใช่ค่ะ Theranos ใช้ประโยชน์จากพื้นที่สีเทาตรงนี้ประกอบกับการสร้างบรรยากาศบีบคั้นทางจิตวิทยาใส่หน้านักลงทุนรายใหญ่บรรยากาศบีบคั้นที่ว่าคืออะไรครับมันคือความกลัวตกขบวนหรือโฟโมค่ะพวกเขาสร้างตัวเลขประมาณการรายได้ทะลุเพดานแล้วพอมีใครขอดูกระแสเงินสดหรือขอตรวจข้อมูลเชิงลึกก็จะใช้ข้ออ้างศักดิ์สิทธิ์ว่า
นี่คือความลับทางการค้าเพื่อปฏิเสธการให้ข้อมูลดิบทั้งหมด อ้างความลับทางการค้าเพื่อปิดงบการเงินเนี่ยนะครับ แล้วนักลงทุนเขาเชื่อได้ยังไง พวกเขาสร้างกำแพงชั้นดีขึ้นมาบล็อกข้อสงสัยทั้งหมดค่ะ ด้วยการเชิญบุคคลระดับตำนานของประเทศเข้ามานั่งเป็นคณะกรรมการบริษัทหรือบอร์ดบริหาร ใช่ครับ ผมลองดูรายชื่อบอร์ดบริหารแล้วน่าตกใจมาก มีตั้งแต่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจอร์จชูตเฮนรี่คิสซินเจอร์หรือนายพลระดับสูงอย่างเจมส์แมทธิส ระดับประเทศทั้งนั้นเลยค่ะ คนเหล่านี้มีบารมีระดับชาติ ใครเห็นรายชื่อบอร์ดก็ต้องเกรงใจ และคิดว่าบริษัทย่อมโปร่งใสแน่นอน แต่ในความจริงแล้วมันมีจุดบอดใหญ่มากซ่อนอยู่ในบอร์ดชุดนี้ใช่ไหมครับ จุดบอดที่ว่าคือ พวกเขาขาดความเชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์และการแพทย์โดยสิ้นเชิงค่ะ นี่คือตัวอย่างของความล้มเหลวเชิงโครงสร้างบรรษัทธิบาลที่ชัดเจนที่สุด คือให้ทหารกับนักการทูตมาคุมเทคโนโลยีชีวภาพ ถูกต้องค่ะ หน้าที่ของบอร์ดบริหารคือการตั้งคำถาม ตรวจสอบฝ่ายบริหารและประเมินความเสี่ยง แต่คณะกรรมการชุดนี้ทำหน้าที่เป็นเพียงกำแพงความน่าเชื่อถือบังหน้าเท่านั้นค่ะ เป็น Window Dressing สินะครับ เอาคนดังมาประดับบริษัท ใช่เลยค่ะ พวกเขาถูกทำให้หลงไหลในวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ อย่างเช่น การช่วยเหลือทหารผ่านศึก หรือการเปลี่ยนโลกการแพทย์ แต่กลับไม่เคยลงไปตรวจสอบพื้นที่ปฏิบัติงานจริงเลย ไม่เคยไปดูหน้างานเลยเหรอครับ ไม่เคยเลยค่ะ ที่ในเอกสารเรียกว่าการทำ class trips เพื่อไปดูสภาพการทำงานของเครื่องเอดิสันด้วยตาตัวเองเนี่ยไม่มีเลยสักครั้งเดียว เป็นการใช้รัศมีคนดังมาพรางตาความจริงอย่างยาบยลมากครับ และนอกจากกำแพงคนดังแล้ว สภาพแวดล้อมการทำงานภายในองค์กรก็ถูกออกแบบมาให้เป็นพิษขั้นสุดเพื่อปกปิดข้อมูลด้วยใช่ไหมครับ เป็นพิษมากค่ะ มีการแบ่งแยกข้อมูลการทำงานแบบไซโลอย่างเด็ดขาด พนักงานแต่ละแผนกห้ามคุยข้ามสายงานกันเลยนะคะ ห้ามคุยกันเลย แล้วถ้าใครสงสัยขึ้นมาล่ะครับ ใครก็ตามที่เริ่มตั้งคำถามหรือสงสัยในตัวเลขผลเลือด จะถูกฝ่ายกฎหมายเล่นงานทันทีค่ะ บังคับให้เซ็นสัญญาไม่เปิดเผยข้อมูลหรือ NDA โดยท่าทีที่ก้าวร้าวมาก โห นี่มันข่มขู่กันชัดๆเลยนะครับ ผมอ่านเจอว่าบางคนถึงขั้นถูกจ้างนักสืบเอกชนตามสะกดรอยเลย นี่มันสร้างป้องประการความลับเพื่อปกป้องคำโกหกชัด ความกลัวที่ถูกสร้างขึ้นอย่างเป็นระบบเหล่านั้น คือเกราะคุ้มกันชั้นสุดท้ายของพวกเขาค่ะ แต่มันก็พังทลายลงด้วยความกล้าหาญของกลุ่มคนรุ่นใหม่ในองค์กร ๆ อ๋อ กลุ่มคนที่ลุกขึ้นมาเปิดโปงใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เราเรียกพวกเขาว่า whistleblowers โดยเฉพาะบทบาทของ Tyler Shutes ซึ่งน่าสนใจมาก เพราะเขาเป็นหลานชายแท้ๆของ George Shutes หนึ่งในบอร์ดบริหารคนสำคัญเลยนะคะ เดี๋ยวนะ หลานชายแท้ๆของบอร์ดบริหารเป็นคนเปิดโปงเองเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ เขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ในนั้น รวมกับเอริคาชุง เจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการอีกคน ทั้งสองคนนี้เห็นข้อมูลดิบหน้างาน และทนไม่ได้ที่บริษัทเอาชีวิตผู้ป่วยไปเสี่ยงกับผลเลือดที่มั่วซั่วแบบนั้น ซึ่งการลุกขึ้นมาของมดงานระดับปฏิบัติการ2 คนนี้ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ ไทเลอร์ต้องเผชิญแรงกดดันมหาศาลจากครอบครัวตัวเองด้วย ปู่ของเขาไม่เชื่อหลานแท้ๆ แต่กลับไปเชื่อผู้ก่อตั้งบริษัทแทน เป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากค่ะสำหรับเขา แล้วกระบวนการที่นำไปสู่การทลายกำแพงของพวกเขา มันเริ่มต้นและดำเนินไปอย่างไรครับ มันเริ่มจากการรวบรวมหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ค่ะ เอริกาและไทเลอร์เก็บข้อมูลดิบหน้างานที่แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวของการทดสอบ เช่น สถิติผลตรวจโรคซิฟิลิสที่มีความแม่นยำต่ำอย่างน่าตกใจ คือมีสถิติตัวเลขยืนยันชัดเจน ใช่ค่ะ เมื่อพวกเขารู้ว่าพูดกับผู้บริหารในบริษัทไปก็ไม่มีประโยชน์ พวกเขาจึงตัดสินใจใช้นามแฝง ส่งข้อมูลดิบเหล่านั้นไป cross check กับหน่วยงานรัฐจากภายนอก อย่างกระทรวงสาธารณสุขรัฐนิวยอร์กและหน่วยงาน CMS ค่ะ แล้วใครเป็นคนเอาเรื่องนี้มาตีแผ่ให้สาธารณชนรู้ครับ จิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญที่สุดคือการส่งมอบหลักฐานลับให้แก่นักข่าวสืบสวนสอบสวนจอห์นแคลลีรูจากสื่อใหญ่อย่าง The Wall Street Journal ค่ะ อ๋อ นักข่าวคนนี้นี่เอง ใช่ค่ะ การประสานงานระหว่างผู้เปิดโปงกับสื่อมวลชนเชิงสืบสวนนี่แหละค่ะ ที่ลอกคราบความจริงเชิงระบบออกมาให้โลกเห็น พอพาดหัวข่าวสืบสวนออกไปปุ๊บกำแพงความน่าเชื่อถือก็เริ่มสั่นคลอนเลยนะครับ และฉากการบุกทลายรังของจริงก็เริ่มต้นขึ้น หน่วยงาน CMS ได้ยกทีมเข้าตรวจสอบห้องปฏิบัติการของ Theranos แบบสายฟ้าแลบเลย แล้วเขาเจออะไรบ้างคะ สิ่งที่พวกเขาพบใน lab คือ ความล้มเหลวที่ร้ายแรงมากครับ ไล่ตั้งแต่การใช้พนักงานที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน การเก็บตัวอย่างเลือดในตู้เย็นที่อุณหภูมิผิดมาตรฐาน ไปจนถึงการใช้น้ำยาเคมีที่หมดอายุเลยครับ โอ้โห ผิดมาตรฐานแลบทุกอย่างเลย ค
ครับผลลัพธ์จากการตรวจสอบครั้งนี้คือ CMS สั่งห้ามบริษัทดำเนินกิจการห้องปฏิบัติการทันทีและบังคับให้บริษัทต้องประกาศยกเลิกผลการตรวจเลือดที่ผ่านมานานถึง 2 ปีซึ่งมันกระทบผลตรวจของผู้ป่วยเกือบ 1 ล้านรายการเลยทีเดียวนะครับเป็นสเกลความเสียหายระดับชาติเลยนะคะแบบนี้เมื่อความจริงเชิงวิทยาศาสตร์ถูกลากออกมาพิสูจน์แล้วว่าไร้ประสิทธิภาพบทสรุปทางกฎหมายที่ตามมาก็รุนแรงและเฉียบขาดมากค่ะฝั่งกฎหมายเขาจัดการยังไงครับคณะกรรมการกลต.สหรัฐหรือ SEC ได้ตั้งข้อหาฉ้อโกงครั้งใหญ่เลยค่ะโดยระบุชัดเจนว่าบริษัทหลอกลวงนักลงทุนด้วยการบิดเบือนข้อมูลทางด้านเทคโนโลยี และสถานะทางการเงินอย่างมโหฬารโดนข้อหาฉ้อโกงเลยแล้วฝั่งคดีอาญาล่ะครับในขณะเดียวกันกระทรวงยุติธรรมสหรัฐหรือ DOJ ก็ได้เข้ามาดำเนินคดีอาญาอย่างเต็มรูปแบบควบคู่กันไปเลยค่ะและบทสรุปที่ศาลตัดสินออกมาก็สะเทือนวงการสตาร์ทอัพไปทั่วโลกครับผู้ก่อตั้งถูกตัดสินจำคุกยาวนานกว่า 11 ปีอดีตประธานบริษัทก็ถูกจำคุกไล่เลี่ยกันติดคุกกันนานเลยนะคะใช่ครับพร้อมกับมีคำสั่งรวมจากศาลที่บังคับให้พวกเขาต้องชดเชยค่าเสียหายและจ่ายคืนเงินแก่นักลงทุนรวมมูลค่าสูงถึง$450 ล้านครับสิ่งที่น่าสลดใจและเป็นอุทาหรณ์ราคาแพงที่สุดสำหรับนักลงทุนคือผลกระทบต่อเงินต้นค่ะเงินต้นกลายเป็นศูนย์เลยใช่ไหมครับใช่ค่ะมูลค่าบริษัทที่เคยถูกปั่นและประเมินกันสูงปรี๊ดถึง $9,000 ล้านหรือความเป็นยูนิคอร์นที่ทุกคนยกย่องเชิดชูสุดท้ายมันถูกบีบให้กลับคืนสู่ความจริงและกลายเป็นศูนย์ในชั่วข้ามคืนเลยค่ะกระทบใครบ้างครับเนี่ยพันธมิตรองค์กรขนาดใหญ่อย่างร้านขายยาวอลกรีนส์ที่หลงเชื่อลงทุนลงแรงไปหลายร้อยล้านหรือกองทุนสถาบันชั้นนำที่ทุ่มเงินลงไปต่างต้องสูญเสียเงินต้นมหาศาลแบบที่ศูนย์เปล่าไปเลยค่ะถึงตรงนี้ทีมงานอยากสรุปบทเรียนสำคัญเพื่อรักษาหน้าตักและวินัยการลงทุนให้ทุกท่านได้เห็นภาพชัดๆเลยครับว่าต่อให้เรื่องเล่าขอบนมันจะถูกพรีเซนต์ออกมาให้สวยงามทรงพลังและดูมีนวัตกรรมที่พร้อมจะพลิกโลกได้มากแค่ไหนแต่ถ้ากระแสเงินสดจากการดำเนินงานจริงมันเป็นศูนย์และระบบการตรวจสอบภายในไม่มีอยู่จริงสุดท้ายจะเป็นยังไงครับท้ายที่สุดแล้วแรงโน้มถ่วงของกลไกตลาดและระบบกฎหมายจะกระชากทุกอย่างปรับตัวเข้าหาความจริงเชิงพาณิชย์เสมอค่ะใช่ครับธีมที่เราละทิ้งระเบียบวินัยและขาดการคำนวณส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety ในการประเมินสินทรัพย์โดยมัวแต่ไปเชื่อใจในภาพลักษณ์การแต่งตัวคณะกรรมการคนดังหรือยอมรับข้ออ้างเรื่องความลับทางการค้าที่ไม่มีใครตรวจสอบได้สิ่งเหล่านี้คือความเสี่ยงระดับสูงสุดเลยนะคะที่จะนำไปสู่การทำลายเงินต้นอย่างถาวรเลยนะครับใช่ค่ะกรณีของมหากาพย์นี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าในตลาดทุนความโปร่งใสของข้อมูลดิบและงบการเงินที่ตรวจสอบได้ตามมาตรฐานสากลต่างหากคือเกราะป้องกันเดียวที่นักลงทุนมีก่อนที่เราจะไปสู่ช่วงท้ายของรายการมีประเด็นหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวผมและคิดว่าน่าสนใจมากครับท่ามกลางกระแสการลงทุนในเทคโนโลยีที่ซับซ้อนขึ้นทุกวันอย่างพวกปัญญาประดิษฐ์หรือเทคโนโลยีควอนตัมเราอาจได้ไม่เห็นเครื่องตรวจเลือดลวงโลกรูปแบบเดิมอีกแต่มันอาจจะมาในรูปแบบของซอฟต์แวร์ที่อ้างว่าทำได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นข้อสังเกตที่แหลมคมมากค่ะความล้มเหลวของบรรดาคนเก่งระดับโลกในบอร์ดบริหารของ Theranos สอนบทเรียนสำคัญให้เราว่ายิ่งมนุษย์เรามีความฉลาดและประสบความสำเร็จในสายงานของตนเองมากเท่าไหร่พวกเขากลับยิ่งมีแนวโน้มที่จะถูกหลอกได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเมื่อต้องก้าวเข้าสู่พื้นที่ที่ตนเองไม่มีความเชี่ยวชาญจริงค่ะยิ่งเก่งยิ่งมั่นใจยิ่งโดนหลอกง่ายถูกต้องค่ะความมั่นใจที่มากเกินไปเนี่ยแหละค่ะคือช่องโหว่ทางจิตวิทยาที่นักต้มตุ๋นชอบที่สุดเสื้อคอเต่าสีดำอาจจะไม่ใช่เครื่องแบบของนวัตกรเสมอไปนะครับแต่อาจเป็นเพียงชุดคอสตูมสำหรับนักมายากลที่เบี่ยงเบนความสนใจจากความจริงหลังบ้านใช่เลยค่ะเอาละครับทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้านที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัดคัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันครับขอบพระคุณมากจริงๆค่ะสำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาวหรือชื่นชอบการถอดบทเรียนคดีการเงินระดับโลกแบบนี้แล้วอยากให้เรากางงบดุล
เจาะสถิติความถูกแพง อัตราส่วนทางการเงิน หรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลก อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้น หรือคดีขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกท่านแน่นอนครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ทีมงานรออ่านอยู่เสมอค่ะ หลังจากชำแหลกพิมพ์เขียววิศวกรรมลวงตาปะทะบทเรียนบรรณาภิบาลที่ล้มเหลวของ Theranos ไปแล้ว ทุกท่านมองว่ากรอกกันชนความปลอดภัยที่ดีที่สุดในการคัดกรองสินทรัพย์ คือการหลีกเลี่ยงบริษัทนอกตลาดที่ปิดบังข้อมูลดิบ หรือการยอมรับว่าตัวเลขในงบกระแสเงินสดคือสิ่งเดียวที่การันตีเสถียรภาพระยะยาวคอมเมนต์มุมมองของทุกท่านเข้ามาได้เลยครับ มาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะคะ ทีมงานขอขอบพระคุณสำหรับการติดตาม และขอให้ทุกท่านรักษาหน้าตัก และเงินต้นอย่างปลอดภัยเสมอ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน